ตัวนี้หน้าตาคล้ายต่อหางยาวเป็นฟุตเลยนี่ไม่ใช่เอเลี่ยนนะแต่มันคือแมกการิซ่ามันคือตัวต่อปรสิตพันยักษ์จากอเมริกาเหนือตัวเมียมีท่อวางไข่ยาวถึง14เซนติเมตรใช้เจาะไม้ผุๆเพื่อวางไข่ในตัวอ่อนของแมลงตัวอื่นๆเช่นตัวต่อเจาะไม้ซึ่งถือเป็นศัตรูพืชที่ทำลายต้นไม้ได้โดยลูกๆของมันจะฟักตัวภายในโฮสต์กัดกินร่างกายของโฮสต์และหาทางออกสู่โลกภายนอกแม้หน้าตาของเจ้าแมกการิซ่าจะดูน่ากลัวแต่มันไม่ทำร้ายคนนะ